ซิมฮอยเนี่ยค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธิติมาโหลำยองนะคะจากหลักสูตรการจัดการดุษฎีบัณฑิตค่ะในวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการ Rcim Station นะคะค่ะสำหรับหัวข้อที่นำมาในวันนี้นะคะจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับกลยุทธ์และกลวิธีนะคะชื่อหัวข้อเต็มๆก็คือ Business Strategy and Tactics นะคะค่ะก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะก็จะขอเล่านะคะเกริ่นนำเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับ Business Strategy แล้วก็Tactics นะคะค่ะสำหรับ Business Strategy นะคะก็คือกลยุทธ์ทางธุรกิจที่คาดว่าพวกเราหลายๆท่านเนี่ยคงจะได้รับทราบกันอยู่แล้วนะคะในวันนี้ก็จะนำเนื้อหาเนี่ยมาคุยให้ฟังนะคะในเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในบางจุดนะคะที่เป็นจุดสำคัญที่จะนำไปสู่การสร้าง strategy ได้นะคะแล้วตัว strategy เนี่ยคืออะไรซึ่งเนี่ยตรงนี้ค่ะพวกเราจะได้ไปพบในวิดีโอนะคะว่า strategy คืออะไรนะคะค่ะและใน strategy เองนะคะก็จะมีรายละเอียดเล็กๆนะคะรายละเอียดเล็กๆที่เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้ตัว strategy สำเร็จนะคะตัวนั้นเราจะเรียกว่า tactics หรือกลวิธีนะคะค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะมีวิดีโอนะคะที่ได้รวบรวมเนื้อหาเป็นอย่างดีนะคะมาให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจกันง่ายๆในเวลาที่ไม่มากเกินไปนักนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตนำวิดีโอมาให้ดูนะคะโดยก็จะขอยกเครดิตให้กับวิดีโอทุกอย่างที่ใช้ในการคุยในครั้งนี้นะคะค่ะเดี๋ยวไปรับชมวิดีโอได้เลยนะคะวิดีโอแรกนะคะที่เราจะรับชมกันเนี่ยเป็นการพูดถึงbusiness strategy and tactics นะคะแต่ก่อนที่จะไปถึง business strategy ที่พวกเราอาจจะสงสัยกันว่า business strategy คืออะไรเนี่ยนะคะมี2ประเด็นที่เราจะต้องเข้าใจก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปถึง business strategy นะคะค่ะเดี๋ยวไปรับชมวิดีโอกันเลยค่ะสำหรับการรับชมวิดีโอนะคะวิธีการในการรับชมก็จะเหมือนในครั้งที่แล้วนะคะคือเราจะรับชมไปพร้อมกันนะคะและมีจุดไหนที่สำคัญหรือว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบจะขออนุญาตนะคะสต็อปวิดีโอแล้วก็พูดคุยกับพวกเรานะคะพอพูดคุยถึงรายละเอียดตรงนั้นเสร็จเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบก็จะขอเล่นวิดีโอต่อไปนะคะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรับชมวิดีโอกันเลยนะคะค่ะ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะที่พวกเราจะรับชมกันนะคะจะเป็นของ RDBA นะคะวิดีโอนี้จะเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับตัว business strategy แล้วก็ตัว tactics แล้วก็ก่อนที่จะไปถึง business strategy เนี่ยค่ะจะมีประเด็นอะไรบ้างที่เราจะต้องจัดการกับสิ่งเหล่านั้นก่อนที่จะไปตั้ง business strategy เนี่ยตัววิดีโอจะบอกไว้นะคะเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันค่ะรับชมได้เลยค่ะGoals, objectives, strategies, and tactics. You hear these words a lot in the business world, and often they're used incorrectly. Goals may be characterized as strategies. Strategies may be referred to as tactics, but it's essential to know the difference. ค่ะตรงนี้นะคะพิธีกรเนี่ยได้เล่าให้เราฟังนะคะว่าในพวกเราเนี่ยจะได้ยิน4 คำนะคะที่ได้ยินกันบ่อยๆได้แก่ goal objectives
แล้วก็ business strategy แล้วก็ tactics นะคะโดยพี่การบอกว่า4คำนี้เป็นชุดคำ4คำที่เราจะได้ยินมาพร้อมๆกันแต่จริงๆแล้วนะคะทั้ง4คำนี้นะคะมีความหมายที่แตกต่างกันแล้วก็มีลำดับการเกิดที่ต่างกันด้วยไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูทีละคำนะคะว่าตัวไหนเกิดขึ้นก่อนและมีความหมายอย่างไรค่ะค่ะ Goals, objectives, strategies, and tactics have distinct meanings. With a clear understanding of what each of these words mean, you'll be able to write more articulate and accurate program plans. ค่ะการที่เราเข้าใจทั้ง4ตัวอย่างแม่นยำนะคะและเข้าใจอย่างลึกซึ้งจะมีผลดีค่ะคือทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปเขียนแผนหรือเขียนข้อเสนอหรือที่พิธีกรใช้คำว่า proposal นะคะได้อย่างดีและถูกต้องนะคะค่ะ So let's take a closer look at the definitions and some examples. A goal is defined as a broad aim toward which your efforts are directed. It's a what, not a how. In other words, it tells you where you are going rather than how you will get there. คำแรกนะคะ goal นะคะอยู่แล้วว่าสิ่งแรกที่จะต้องตั้งขึ้นมาคือ goal นะคะ goal ก็คือเป้าหมายนะคะเป้าหมายคืออะไรนะคะเป้าหมายก็คือสิ่งที่เราต้องการจะไปให้ถึงนะคะสิ่งที่เราต้องการจะไปให้ถึงโดยเป้าหมายเนี่ยจะเป็นการพูดถึงภาพกว้างๆนะคะยังไม่ระบุรายละเอียดลงไปอย่างชัดเจนนะคะว่าเราต้องการจะไปถึงที่ไหนต้องการจะไปถึงอะไรต้องการจะไปถึงจุดไหนนะคะนี่คือความหมายของคำว่า goal เราจะต้องมี goal ขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นทุกท่านจะเห็นว่าสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเป็นอันดับแรกคือ goal คือเป้าหมายนะคะเป็นภาพกว้างๆยังไม่มีการระบุรายละเอียดลงไปนะคะพิธีกรก็ได้เน้นว่า goal คือที่ที่เราจะไปให้ถึงไม่ได้หมายความว่าเป็นวิธีการไปนะคะไม่ได้เป็นวิธีการไปนะแต่เรากำหนดจุดมุ่งหมายก่อนคือที่เราจะไปให้ถึงเนี่ยคือที่ไหนนะคะนั่นคือ goal นะคะค่ะ Typically, goals are broad statements such as educate customers on healthy eating or grow employee participation in wellness program. Objectives are closely tied to goals, and the two terms are often used interchangeably. But goals and objectives are different. An objective is a specific and measurable milestone that must be achieved in order to reach a goal. คำที่2นะคะ objective นะคะ objective เนี่ยถ้าเผื่อเป็นภาษาไทยเราก็จะใช้คำว่าวัตถุประสงค์นะคะวัตถุประสงค์ก็คือเป็นการตั้งเป้าหมายนั่นเองนะคะ goal คือเป้าหมายวัตถุประสงค์เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นการระบุเป้าหมายที่เป็นระบุให้ชัดเจนลงไปนะคะระบุให้ชัดเจนลงไปและมีความที่ละเอียดมากกว่า goal ก็คือมีการบอกด้วยว่าจะต้องวัดได้อย่างไรเห็นไหมคะจะเห็นว่ามีคำว่า measurable นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์จะต้องวัดได้นะคะวัตถุประสงค์จะต้องวัดได้แต่ goal เนี่ยยังไม่จำเป็นต้องบอกว่าจะวัดด้วยวิธีการอะไรนะคะแค่บอกเป็นภาพกว้างๆไว้นะคะเมื่อได้ goal แล้วเนี่ยเราจะมาเซตตัว objective หรือวัตถุประสงค์นะคะโดยวัตถุประสงค์ที่เซตขึ้นมาจะต้องสอดคล้องกับ goal นะคะก็คือที่พิธีกรใช้คำว่า tie to นะคะก็คือสอดคล้องกับตัว goal นะคะนั่นคือตัว objective ก็จะเป็นตัวที่เกิดตามหลัง goal นะคะเป็นตัวที่เกิดเป็นลำดับที่2นะคะว่าในการที่เราจะตั้งเป้าหมายในครั้งนี้นะคะเราจะต้องตั้งเป้าหมายให้มันมีการวัดได้ว่ามีจุดมุ่งหมายในรายละเอียดลงไปเป็นยังไงนะคะวัดได้ในแง่มุมใดนะคะถึงจะเรียกว่าบรรลุวัตถุประสงค์แบบนั้นนะคะเราตั้งวัตถุประสงค์ไปเพื่ออะไรเพื่อให้ achieve goal นะคะเพื่อให้ achieve goal คือให้สามารถบรรลุเป้าหมายนั้นได้นะคะค่ะนี่คือตัวที่2ค่ะลำดับที่2เห็นไหมคะว่าจะมีอะไรเกิดแซงกันนะคะลำดับแรกเป็น goal ก็จะต้องset goal ก่อนหลังจากนั้นจึงจะ set objective ให้สอดคล้องกลับไปที่ goal นะคะและตัว objective มีคุณสมบัติคือจะต้องวัดได้นะคะค่ะ Some examples: increase customer attendance at health fairs or increase employee registration for a weight management program. A strategy is a plan of action designed to achieve an objective. Strategies tell you how you're going to get there, the overall direction you're going to take. For example,
Inform consumers about health fair through loyalty program. Work with store directors to inform employees ค่ะ about weight ตัวต่อ management. มานะคะเมื่อเรามี goal แล้วมี objective แล้วนะคะลำดับต่อไปที่เราจะเซตได้ก็คือตัว strategy ก็คือกลยุทธ์นั่นเองนะคะกลยุทธ์ค่ะจะสามารถเซตได้เมื่อมี objective แล้วนะคะเพราะกลยุทธ์นะคะโดยรวมคือวิธีการไปสู่เป้าหมายนะคะวิธีการไปสู่เป้าหมายดังนั้นถ้ายังไม่มีเป้าหมายเราจะไม่สามารถสร้างวิธีการไปสู่เป้าหมายได้นะคะแต่เมื่อมีเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะคะมีรายละเอียดเป้าหมายเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีบอกไว้แล้วว่าเป้าหมายนี้จะถูกวัดความสำเร็จอย่างไรเนี่ยเราจะสามารถเซตวิธีการได้นะคะว่าเราจะไปสู่เป้าหมายนั้นยังไงนะคะค่ะ strategy คือเป็นชุดเซตของกิจกรรมหรือ action plan นะคะก็คือตัวที่เป็นชุดเซตของการวางแผนทั้งหมดนะคะว่าเราเนี่ยจะไปสู่เป้าหมายเนี่ยด้วยชุดเซตชุดนี้นะคะชุดเซตชุดนี้เราจะเรียกว่า strategyนะคะสรุปคือ strategy คือมรรควิธีก็คือวิธีการไปสู่เป้าหมายนะคะค่ะ And finally, a tactic is a specific action step required to deliver on a strategy. Tactics are what you do, and for every strategy, there are a number of tactics, such as send all customers in the loyalty card database a postcard with details about a health fair, or provide store directors with a fact sheet about weight management program to distribute at a weekly meeting. And now that you have a better understanding of goals, objectives, strategies, and tactics, you can develop and execute more effective plans. And you'll be able to clearly articulate what you're doing and why you're doing it. ค่ะ Be ค่ะ sure ตัว to สุดท้ายนะคะคือ tactics นะคะตัว tactics เนี่ยก็คือรายละเอียดเล็กๆนะคะใน strategy นะคะเขาบอกว่า strategy จะประกอบไปด้วย tactic เนี่ยหลายตัวเลยนะคะเป็น action plan ที่เป็นตัว specific นะคะเป็นตัว specific คือเป็นตัวที่เป็นลงรายละเอียดเล็กๆไปว่าในการดำเนิน strategy ตัวนี้เพราะ strategy คือวิธีการไปถูกไหมคะในวิธีการไปเนี้ยมีรายละเอียดเล็กๆยังไงบ้างที่จะขับเคลื่อนตัว strategy ไปได้นะคะตัว tactics เนี่ยคือตัวที่มาขับเคลื่อน strategy นะคะค่ะโอเคค่ะก็หวังว่าทุกคนคงเข้าใจเบื้องต้นแล้วนะคะในเรื่องของ goal objectives strategy แล้วก็ tactics นะคะค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดนะคะของ strategy and tactics ได้เลยค่ะค่ะสำหรับต่อไปนะคะเราจะไปดูรายละเอียดของกลยุทธ์และกลวิธีกันนะคะตอนนี้ทุกท่านเข้าใจแล้วว่ากลยุทธ์คือวิธีการไปไหนไปสู่เป้าหมายคืออะไรเป้าหมายก็คือเซตที่เรากำหนดไว้แล้วนะคะว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการจะบรรลุเป็นสิ่งที่เราต้องการจะไปนะคะเราก็เซต strategy ขึ้นมาเพื่อที่จะสามารถที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นได้อย่างบรรลุผลนะคะซึ่งตัวเป้าหมายที่เราจะไปเนี่ยต้องวัดได้เพราะว่าในท้ายที่สุดเราจะต้องกลับมาวัดว่าเมื่อไปถึงแล้วเนี่ยเราบรรลุไหมนะคะถ้าเผื่อตัวที่เป็นเป้าหมายเนี่ยไม่สามารถวัดได้นะคะเราจะไม่สามารถบอกได้เลยว่าเรามาถึงเป้าหมายหรือยังเราบรรลุวัตถุประสงค์ไหมเราประสบความสำเร็จไหมนะคะดังนั้นเป้าหมายเนี่ยจะต้องวัดได้นะคะเป้าหมายที่วัดได้ก็คือ objective นั่นเองนะคะก็คือเราเซตตัว goal ก่อนคือเป้าหมายเสร็จแล้วทำเป้าหมายตัวนั้นให้มีความละเอียดให้มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะใส่วิธีการวัดเข้าไปตัวนั้นเราจะเรียกว่า objective หรือวัตถุประสงค์นะคะเมื่อเรามี2ตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็กำหนดวิธีการไปก็คือตัว strategy นะคะก็คือตัวที่ชุดเซตที่จะขับเคลื่อนทีมงาน resource อะไรทั้งหมดเนี่ยเพื่อไปบรรลุเป้าหมายให้ได้นะคะค่ะและในการขับเคลื่อนในครั้งนั้นๆนะคะจะต้องมีกิจกรรมเล็กๆหลายๆกิจกรรมนะคะเพื่อขับเคลื่อนตัวstrategy ตัวนั้นกิจกรรมเล็กๆภายใต้ strategy ค่ะจะเรียกว่า tactics นะคะ tactics หรือกลวิธีนะคะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของ strategy กลยุทธ์และ tactics กลวิธีกันนะคะค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอของ Tutor to You นะคะค่ะรับชมได้เลยค่ะ
In this short video, we're going to take a look at what the difference is between business strategy and business tactics. Now, there is a difference, although, of course, both strategy and tactics involve management making decisions. Strategy is essentially about the long-term plan of the business. Strategic decisions are taken at the top level of a business, and they're derived and based on what the business wants to achieve, which itself is set by the vision or the mission of the business. So strategic decisions, strategic actions are essentially based around trying to achieve the corporate objectives. Another key distinguishing feature of strategy is that strategy usually involves the commitment of a significant amount of a business's resources. Not quite betting the business, but sometimes not far off. ค่ะโอเคนะคะค่ะสำหรับ strategy นะคะวิดีโอนี้จะให้ทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นนะคะในรายละเอียดของ strategy กับ tactics นะคะในเรื่องของ strategy เนี่ยทางวิดีโอเนี่ยค่ะได้อธิบายไว้ว่าเป็น long term plan นะคะก็คือเป็นแผนในระยะยาวนะคะเป็นแผนในระยะยาวอาจจะเป็นระยะในช่วง6เดือน9เดือนหรือว่า1ปีนะคะโดยตัวแผนตัวนี้นะคะตัวแผนตัวนี้นะคะขึ้นอยู่กับอะไรนะคะขึ้นอยู่กับ business vision นะคะก็คือวิสัยทัศน์ของธุรกิจนะคะเพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ของธุรกิจต้องเกิดก่อนนะคะตัวแผนตัวนี้จึงจะเกิดตามมานะคะโดยยึดวิสัยทัศน์ของธุรกิจเนี่ยเป็นหลักนะคะค่ะโดยตัวนี้นะคะโดยตัวนี้นะคะตัว strategy เนี่ยจะถูกออกแบบมานะคะให้บรรลุวัตถุประสงค์ของบริษัทหรือหน่วยงานนะคะเพราะว่า strategy ก็คือวิธีการในการที่จะไปถึงเป้าหมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเป้าหมายเป็นเป้าหมายของใครก็เป็นเป้าหมายของหน่วยงานนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย strategy เนี่ยจะเน้นในการใช้ resource ของหน่วยงานนะคะจะเน้นในการใช้ resource ของหน่วยงานนะคะค่ะต่อมานะคะมาดู tactics ค่ะ By contrast, tend to be more short-term rather than long-term, and often they involve responding to opportunities that arise or threats that appear. Tactics are very closely influenced by and shaped by the functional objectives of the business. So we're dealing here with the operational day-to-day decisions that management make. And usually with tactics compared with strategy, they involve less resources, less of a significant commitment. ทีนี้มาถึง tactics นะคะ tactics จะเป็นตัวที่เกิดทีหลัง strategy นะคะตัว tactics เนี่ยคุณสมบัตินะคะจะต่างกับ strategy นะคะอย่างเช่นนะคะมีความเป็นระยะสั้นมากกว่าก็คือ short term นะคะในขณะที่ strategy เนี่ยเป็น long term นะคะและตัว tactics เองนะคะขึ้นอยู่กับอะไรนะคะแน่นอนล่ะจะต้องfollow ตาม strategy นี่แหละแต่ว่ามีความยืดหยุ่นมีความ flexible มากกว่าเพราะว่าจะทำการตอบสนองหรือขึ้นอยู่กับโอกาสและภัยคุกคามที่เกิดขึ้นณขณะนั้นๆนะคะมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลามีความยืดหยุ่นมากกว่าในขณะที่ strategy เนี่ยไม่มีความยืดหยุ่นขนาดนั้นที่จะไปปรับเปลี่ยนตามเหตุการณ์เฉพาะหน้ากระทันหันอย่างนั้นจะไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะในday to day นะคะก็คือเกิดขึ้นเป็นวันต่อวันนะคะเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เป็นแผนที่จะเกิดขึ้นในระยะสั้นๆนะคะเกิดขึ้นเฉพาะสถานการณ์นะคะมีสถานอะไรปรับเปลี่ยนไป tactics เนี่ยจะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์แต่ยังยึดเป้าหมายหลักคือต้องเป็นไปตาม strategy มีความสอดคล้องกับ strategy นะคะค่ะตัว tactics เนี่ยจะใช้ resource ของหน่วยงานเนี่ยน้อยกว่าตัว strategy นะคะค่ะ Let's just have a look at a couple of examples of where the difference between strategic decisions and tactical decisions play out when it comes to different parts of business theory. So if we're looking at areas like mission statements, the vision, the values, the core values of a business, if we're considering the overall organizational culture of the business, how the business as a whole wants to grow, the choices it makes in terms of growth strategy, and also how it positions itself and targets the markets it wants to compete and win in, those are all strategic issues.
ค่ะ compared with ค่ะตรงนี้ tactical นะคะก็เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นว่า strategy นะคะประกอบไปด้วยกิจกรรมใดๆบ้างที่เราเห็นในธุรกิจนะคะค่ะก็ประกอบไปด้วยอย่างแรกที่เราจะเห็นก็คือ mission ก็คือภารกิจนะคะคือภารกิจขององค์การของหน่วยงานนะคะจะสอดคล้องในส่วนของภารกิจนะคะ vision ก็คือวิสัยทัศน์ของหน่วยงาน values ก็คือคุณค่าของหน่วยงานที่จะส่งต่อสังคมส่งต่อลูกค้านะคะตัวนั้นเนี่ยจะประกอบอยู่ใน strategy นะคะวัฒนธรรมองค์การนะคะแผนธุรกิจต่างๆเหล่านี้ค่ะจะเป็นตัวที่ตัวกลยุทธ์เนี่ยจะถูกปรากฏออกมาในสิ่งเหล่านี้นะคะกลยุทธ์ในการเติบโตนะคะหรือบางทีก็ในเรื่องของ segmentation นะคะ target คือการกำหนดกลุ่มลูกค้าการกำหนดเป้าหมายหรือการวาง position ของสินค้าหรือของหน่วยงานเนี่ยค่ะสิ่งเหล่านี้จะถูกปรากฏออกมาในรูปของ strategy นะคะในขณะที่ tactic นะคะจะปรากฏออกมาในรูปของอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะwhich as we've said are more around the functional areas, so the specific decisions around the marketing mix. A great example of that, of course, would be pricing being changed to take account of changing market circumstances. A lot of pricing changes are very tactical in nature. Similarly, the tactics that the business uses to recruit people and to try to retain them in terms of the financial and non-financial rewards, the decisions about what's the right level of inventory to hold, where you would locate a specific store for a retailer, and of course the day-to-day decisions that get taken in relation to things like customer service. Those are all very much พอมาดู tactical ใน decisions. เรื่องของ tactics นะคะเราจะเห็น tactics เนี่ยในอะไรบ้างนะคะสิ่งที่เห็น tactics นะคะจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างมีลักษณะย่อยๆเป็นกิจกรรมย่อยๆลองลงมาจากตัวที่เป็น strategy ตัวใหญ่นะคะมีอะไรบ้างที่เราจะเห็น tactics ในนั้นนะคะอย่างเช่น marketing mix นะคะก็คือตัว 4P นะคะเราก็จะเห็นกลวิธีต่างๆที่ใช้ในแต่ละตัวนะคะตรงนั้นนะคะ tactics จะซ่อนอยู่ในนั้นจะแทรกอยู่ในนั้นนะคะหรือในสิ่งที่เรียกว่า financial and non financial reward ก็คือพวกรางวัลต่างๆนะคะทั้งเป็นตัวเงินแล้วก็ไม่เป็นตัวเงินนะคะ tactics จะซ่อนอยู่ในนั้นแหละเราก็จะเห็นว่าบางทีเนี่ยก็จะมีผลตอบแทนที่ไม่ใช่เป็นตัวเงินอย่างเช่นการซื้อ1แถม1นะคะอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นผลตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงินนะคะ inventory management นะคะก็คือหลักการต่างๆในการบริหารสินค้าคงคลังไม่ให้มากเกินไปไม่ให้น้อยเกินไปถ้ามากเกินไปนะคะเกิดอะไรขึ้นมากเกินไปก็จะเสียคอสในการที่จะต้องบำรุงรักษาสินค้าที่อยู่ในคลังนะคะถ้าน้อยเกินไปล่ะก็ขาดโอกาสทางการตลาดถ้าเกิดสินค้าขายดีแต่เรามีสินค้าคงคลังน้อยเราก็ไม่มีสินค้าที่จะไปป้อนสู่ตลาดตอนที่ตลาดขายดีเนี่ยค่ะนี่เรียกว่าเป็นแท็กติกหรือเป็นกลวิธีเล็กๆย่อยๆในการบริหารกิจกรรมต่างๆนะคะค่ะหรือ location decision นะคะว่าเราจะตั้งร้านของเราที่ไหนนะคะถ้าเปิดตรงเนี้ยในบริเวณที่เราจะตั้งนะคะสมมุติเราเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตมีซูเปอร์มาร์เก็ตเดิมอยู่แล้วนะคะ3ที่เราก็คงไม่ตั้งตรงนี้ก็เป็นแท็กติกอย่างหนึ่งนะคะหรือถ้าเรารู้ว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวจะมีรถไฟฟ้ามาเดี๋ยวจะมีชุมชนเกิดใหม่มีหมู่บ้านตรงเนี้ยเราก็จะไปตั้งร้านค้าของเราตรงนี้หรือซูเปอร์มาร์เก็ตของเราตรงเนี้ยเนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นในเรื่องของแท็กติกหรือเป็น location decision นะคะหรือในบางครั้งนะคะเราก็จะเห็นในเรื่องของ day to day customer service decision อย่างเช่นในบางครั้งเนี่ยเกิดความลูกค้าไม่พอใจสินค้าของเรามาประท้วงมาอะไรเนี่ยในวินาทีนั้นเนี่ยเราก็จะต้องรีบหากลวิธีต่างๆเพื่อจะจัดการปัญหาเหล่านั้นแล้วก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะลูกค้ามาประท้วงมาอะไรนักข่าวมาทำข่าวเราต้องหาโอกาสนะคะที่นักข่าวมาทำข่าวแล้วก็ลูกค้าก็มีความไม่พอใจเนี่ยเราจะต้องแก้ปัญหาความไม่พอใจตรงนั้นแล้วก็ทำให้เกิดการประชาสัมพันธ์ข่าวไปในทางที่ดีด้วยก็ต้องหากลวิธีขึ้นมากลวิธีตัวนั้นแหละค่ะที่จะเรียกว่าเป็นตัวที่เป็นแท็กติกนะคะมันเป็นสิ่งที่เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเป็นสถานการณ์ที่ยืดหยุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะค่ะโอเคค่ะไปต่อไปเลยนะคะ Just to help illustrate the point, let's compare two businesses, Starbucks and Netflix. How might we make a distinction between strategic decisions for those two businesses and tactical decisions? Well, for Starbucks,
One of the key strategic aims in terms of the growth strategy has been to aim to build market leadership in the fastest growing emerging market, which is China. So the strategic decision was around committing significant business resources to open almost 2,000 stores across many of China's largest cities, with the vision based around the corporate vision of one cup, one person and one neighborhood at a time. That's a very strategic decision, the decision to move into China and commit huge resources. Tactically in China, it's doing a whole bunch of detailed things to try to support that strategy. For example, a year or so ago, it was criticized in the official press for selling what appeared to be high-priced coffees in some of its stores in the major cities. And the tactical response was based around a social media campaign that brought together people in China, its customers in China, to support the brand. โอเคนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ strategy แล้วก็ tactics นะคะค่ะตัวอย่างแรกนะคะ Starbucks นะคะ Starbucks เนี่ยมี strategy คือต้องการที่จะ build market leadership ต้องการที่จะเป็นleadership ในตลาดกาแฟที่ไหนในประเทศจีนนะคะตรงนี้ค่ะเขาก็เห็นโอกาสpurchasing power parity ก็คือกำลังซื้อต่างๆนะคะในประเทศจีนนะคะเขาจึงเข้าไปpenetrate ตลาดคือเข้าสู่ตลาดที่ประเทศจีนนะคะเพื่อที่จะไปเป็น market leadership ทางด้านในเรื่องของร้านกาแฟนะคะตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็เป็น strategy ของเขานะคะทีนี้ตัว tactics นะคะตัว tactics ที่เกิดขึ้นนะคะก็คือเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะในขณะที่เขาเข้าสู่ตลาดเจาะตลาดที่ประเทศจีนนะคะก็เกิดเหตุการณ์ในเรื่องของการโจมตีราคาของ Starbucks ว่าแพงมากแพงเกินไปนะคะตรงนี้ค่ะนะคะ Starbucks จะทำยังไงนะคะ Starbucks ก็จะต้องทำสิ่งที่เป็นกลวิธีหรือ tactics นะคะที่ยังคง follow strategy ตัวเองอยู่นะคะก็คือการจะต้องขึ้นเป็น leadership การไปสร้างแบรนด์ในประเทศจีนให้ได้นะคะตรงนี้ค่ะเมื่อเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ถูกโจมตีตรงนี้นะคะถูกโจมตีตรงนี้สิ่งที่ Starbucks ทำก็คือใช้โซเชียลมีเดียแคมเปญก็คือโปรโมชั่นต่างๆทางโซเชียลมีเดียให้แพร่กระจายออกไปเพราะคนรู้จัก Starbucks แล้วนี่จากข่าวจากอะไรต่างๆไม่ว่าจะบวกหรือลบคนรู้จัก Starbucks แล้วไม่ว่าจะแง่บวกหรือแง่ลบดังนั้นเนี่ยใช้โอกาสตรงนี้นะคะเพื่อที่จะโปรโมทแบรนด์ให้ได้นะคะเพื่อที่จะให้ตัว strategy ตัวนี้ดำเนินไปให้ได้คือก้าวขึ้นเป็น market leadership ให้ได้นะคะค่ะตรงนี้ค่ะก็จะเป็นลักษณะของ strategy and tactics นะคะคือตัว tactics เนี่ยจะเข้ามา support strategy นะคะในลักษณะของเหตุการณ์เฉพาะหน้าบ้างในลักษณะของ short term นะคะแล้วก็ในลักษณะของความยืดหยุ่นนะคะค่ะโอเคค่ะต่อมาค่ะดูตัวอย่างของ Netflix นะคะ Netflix, we saw that at the start of 2016, Netflix launched its service overnight in 100 new countries. And that was based around its vision of becoming the world's leading media streaming and entertainment service. Interestingly, one of the few countries it couldn't launch in was China. That was very much a strategic decision. Tactically, Netflix has got a whole bunch of decisions to make in each of the territories around the world in which it competes. For example, recently the EU instigated a decision to try and force the likes of Netflix and Amazon Prime to increase the quota of programs that are made in Europe. And tactically, how it responds to that will be very much a tactical rather than a strategic decision. ค่ะสำหรับ Netflix นะคะ Netflix เนี่ยกลับไปที่ค่ะ Netflix นะคะก็คือมี strategy ที่ต้องการที่จะเป็น leader ทางด้าน streaming นะคะค่ะตรงนี้จะเป็น strategy ของเขานะคะสำหรับ tactics ที่เกิดขึ้นก็คือในขณะนั้นเนี่ย EU เนี่ยเกิดความต้องการคอนเทนต์ของ streaming เนี่ยอย่างสูงเลย Netflix ก็รีบนะคะก็รีบป้อนคอนเทนต์เข้าไปนะคะรีบป้อนคอนเทนต์เข้าไปในช่วงที่เกิดความต้องการของ EU นะคะว่าต้องการคอนเทนต์มากนะคะก็รีบป้อนในช่วงที่มีโควต้าในช่วงนั้นตรงนั้นนะคะก็ทำให้ Netflix เนี่ยได้เป็นleader ทางด้าน streaming ได้นะคะค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ strategy แล้วก็ tactics ที่นำมาให้ทุกท่านได้ชมในวันนี้นะคะค่ะในวันนี้นะคะเราก็ได้รู้ประเด็นนะคะที่สำคัญ4ประเด็นคือ goal objectives
strategy แล้วก็ tactics กันแล้วนะคะแล้วก็ได้ทราบรายละเอียดว่า strategy กับ tactics เนี่ยต่างกันยังไงมีลำดับการเกิดยังไงแล้วมีฟังก์ชันต่อกันยังไง strategy เป็นตัวหลักนะคะ tactics เนี่ยเป็นตัว support ให้ strategy ขับเคลื่อนไปได้นะคะค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวยังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะแล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีนะคะ to Rcim Hi